สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นด้ามไม้ถูพื้นนะครับจะนำมาทำเป็นราวตากผ้าราวแขวนผ้านะครับผมก็ตากผ้าต่างๆได้นะครับผมจากด้ามไม้ถูพื้นนะครับเป็นไม้ยางพารานะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้ถูพื้นครับ